วัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel แฟนบอยอืมคลิปนี้นะครับคือการ recap Final EP ของเด็กชายไม่ไปสวรรค์ Ticket to Heaven นั่นเองได้แล้วและความพิโอ้โหเศษสำหรับใครที่ไม่ได้ไปดูคลิป react นะครับเราเห็นพวกเราสี่คนใส่เสื้อเหมือนกันคลิปนี้ recap ก็ต้องขอขอบคุณนิวโมเนะจ้า มาแล้วจ้านิโมเนะเข้าเนาะใน Final EP นะครับขอบคุณมากๆสำหรับนิโมเนะนะจ๊ะที่ถูกต้องได้ทำหน้าที่เป็นเสื้อสวยๆให้เราใส่ในการเรียงรีแคปรวมทั้งซับน้ำตาเราเรียบร้อยผ้าดูดีไม่ใช่แค่น้ำตาจากพระเอก เลยนะคะเป็นดวงอยู่เลย ไม่ใช่น้ำตาลนะคะน้ำมูกด้วยค่ะ เออก็ถือแรงมาว่าผ้ากซึมซับได้ยอดเยี่ยมจริงซึอ่ามซับเต็มที่เป็นแม้วันมามากแต่ใส่อุ้ยแต่ใส่สบายจริงจริงๆผ้านุ่มผ้ามากเลยเนี่ยพอดีผ้าดีฝุ่นใส่สบายเยอะไปหน่อยเลยอ่ะเออ เนาะก็ขอบคุณนะครับมาอืเรามามทำการ recap Final EP กันดีกว่าต้องมีอีกเหรอใช่เนาะคือแบบที่เหมือนเจกเลยพอส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราดู Final EP แล้วว่าเราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรอ่ะเพราะว่าซีรีส์ได้ทำหน้าที่ของซีรีส์โดยสมบูรณ์ใช่ตอบทุกสมบูรณ์ต้องคำถามจริงที่มีอยู่ในหัวตอบให้หมดแล้วอืมใช่ชอบอ่ะคือใช่ด้วยความที่เราไม่ใช่ศาสนิกเนาะเรานับถือพุทธแต่ว่าพอได้มาดูซีรีส์เรื่องเนี้ยมันก็มีหลายคำถามแหละที่ติดอยู่ในหัวว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้มันยังไงนะแล้วถ้าทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้พอมาดู Final EP เรารู้สึกว่าเราได้คำตอบไปพร้อมๆกับที่แทเนาะนลักษณ์แล้วก็บาสได้คำตอบใช่เนาะอืใช่มมันมีแล้วก็ใส่มาแทรกมาในหลายๆซีนเนาะตั้งแต่ซีนนาเล็กเอซีนอนาเล็กที่บ้าอืนที่พูดมที่พูโอ้ดถึงเรื่องความรักว่ามันไม่จำเป็นต้องอืเลือมกอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องเลือกเลยทั้งเพราะว่าเราสามารถรักตัวเองแล้วก็รักพระองค์ไปพร้อมๆกันได้อย่างเงี้ยเราเคยเราเคยสงสัยคำถามนี้เหมือนกันเลยนะว่าแบบ จริงเออคือถ้าเราเลือกที่เราจะรักแทนรักถ้าเราเป็นบาสที่เลือกที่จะรักแทนรักแล้วเป็นแทนรักที่เลือกที่จะรักบาสอ่ะก็คือเราสามารถเลือกได้เหรอระหว่างพระเจ้ากับคนรักอ่ะซึ่งส่วนตัวเรารู้มันไม่สึกว่าพระเจ้าต้องเลือกชอยอ่ะพระเจ้าพระองค์ไม่ใช่ชอยอ่ะพระองค์อยู่เหนือทุกอย่างอยู่แล้วอ่ะดังนั้นเนี่ยอืมคือคำตอบว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องเลือกแบบโหแต่ลุงก็เข้าใจแทนรักนางไงณวันเพราะว่านางนั้นเนาะเพราะว่านางความมุ่งมั่นอย่างที่เราพูดแหละสิ่งที่นางมุ่งมั่นมาตลอดก็คือมาเป็นผู้รับใช้พระองค์เนาะอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วทีนี้พอมันมีวันหนึ่งที่แบบว่านางเกิดแบบว่าเอ้ยไขว้เขวขึ้นมาอย่างที่ก็อย่างไอ้บันไดอันนั้นแหละในรูปนั้นนะอืมบันไดไอ้ติ๊กเก็ตทูเอเว่นนั่นน่ะบันไดสู่สวรรค์นั่นน่ะมันคือใช่เลยมันคือตัวแทนของแทนรักเลยไอ้คนที่ยืนเดินอยู่บนบันไดอะไรอย่างเงี้ยคือสุดท้ายไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนสุดท้ายแล้วคุณก็คือก็รับใช้พระองค์ได้ในบทบาถูทที่กแตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ยคือถูแบบโหกต้องถูกต้อง มันคือคำตอบที่เราได้เรารู้สึกว่าเราแบบเรามันคือบทเก็ตอะสรุปของคำถามตั้งแต่ที่เราสงสัยกันมาตั้งแต่ EP แรกอะเนาะว่าเอ้ยอืถ้าเกิดมอย่างนี้แล้วเป็นยังไงเกิดอย่างนี้ถ้าบาแล้วสมันตัดสินถ้าแทนรักมันตัดสินใจอย่างนี้แล้วจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังจะได้ไปสวรรค์อยู่ไหมอะไรเงี้ยอืซึ่งมคำตอบแบบเคลียร์มากๆแล้วเราไม่ใช่อืมตอบครั้งเดียวอะเราถูกตอบซ้ำๆใน EP นี้จากอืมจากอืมหลายบริบทที่เขาตอบเรามา ใช่ใช่ อย่างนั้นเล็กอย่างเงี้ยคือเหมือนกับมาอีพีหนึ่งเพื่อมาเอาออสการ์ เหมือนเขาผ่านชีวิตมาเยอะแล้วเขาจริง สามารถถ่ายทอดออกมาได้แล้วเรารู้เลยสัมผัสคือได้อะเอาจริงๆนาเล็กอะเป็นนิยามของคำว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนเลยจริงๆนะคือนาเล็กอะเป็นคนที่ผ่านสิ่งต่างอืมต่างๆเหล่านี้อืมที่แทนรักกำลังเผชิญอยู่เนี่ยมาก่อนเลยด้วยนางถึงอืมสามารถแบบว่าตกผลึกความอาจคิดจะไม่ได้อะไรได้อือาจจะมไม่ได้ซ้อนทับกัน100%แต่พถูอกจะเข้าใจและรู้ถูว่ากถูกกำลังมันเป็นรู้สึกประแบบอย่างมาณไหนให้เห็นเนี่ยใช่เอออะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วเราเล่นวิดีมาธีเล่นกน่ะคือเราไม่แน่ใจว่าคุณพี่เป็นแบบนักแสดงเธียเตอร์หรือเปล่าอ่ะแต่วิธีการวักคำการใช้เสียงอ่ะการออกเสียงเนอะคือเราตามได้หมดเลยรู้สึกว่าใหญ่และบทใหญ่มากอ่ะ เขาอยู่บนเซ็นเตอร์สเตจอืแล้วฉากคือเอาจมที่หันริงๆนะกลับมามองอ่ะแล้วอยู่เซนเตอร์แบบโหคือขนลุกนาเล็กอะโทนเสียงเดียวกับคุณพ่อเลยอะ อืมโทนเสียงเป็นคนที่มีเมตตา
มากแล้วสายตามีเมตตามาก คือบุคลิกเป็นคนที่ดูยังไงแล้วก็คือเป็นคนมีเมตตา เขาพูดแล้วเราเชื่อด้วยอ่ะถูกคือถ้าเก่งเป็นคนเสมากแสร้เลยอ่ะงก็คือเสแสร้งที่เก่งมากอ่ะเอาดีจริงๆเพราะว่านางเล่นออกมาแบบว่าอบอุ่นมากเป็นใช่เสียงสีส้มวอร์มมาเลคือยอ่ะแล้วนางไม่ได้จำบทแล้วพูดตามบทเฉยๆอ่ะอืเข้าใจมบทเคี้ยวบทกเข้าลืนบทใจแล้วเข้าไปเลยรู้สึกกับมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยอีกประโยคนึงที่ลุงชอบที่นาเล็กพูดก็คือคุณพ่อรู้ทุกอย่างแหละอืมแต่แค่เลือกที่จะไม่พูดออกมามันก็เหมือนกับของเขาเรียกอะไรมันก็เหมือนกับเรื่องปกติทั่วไปแหละเนาะคือคนที่เขาเลี้ยงเรามาเขาเห็นเขารู้ทุกอย่างแหละ แล้วเขาไม่ได้เลี้ยงแล้วเขาไม่ได้เพิ่งมาเลี้ยงเราคนแรกถูอืกมอืมแล้วยิ่เขาดูแลงแทนรักเนี้ยเขาเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเท่านั้นน่ะอืมมีเหรอตีที่เขาเท่าฝาจะไม่รู้หอยว่าตอนเนี้ยคือแทนรักมันเป็นอะไรเห็นไหมล่ะยิ่งตอนมาสารภาพเข้าห้องสารภาพบาปซีนก่อนจบอะประโยคแรกมาปุ๊บโอ้พี่อั๋นทำฉันน้ำตาแตกเลยเหมือนกันนะจังหวะที่พอเขาได้ยินเสียงแล้วเขารู้ว่าเป็นแทนรักแล้วจำได้ไงเหมือนเขาจะร้องไห้ด้วยอ่ะเขาอึกขึ้นมาเลยเนาะเออแบบเขาอึกเนาขึ้นมาะตายแล้วแบบ ชอบซีนแล้วนี้เหมือนกันโอ้โหเราชอบก็ถึงบอกว่าเนี่ยแค่เขาได้ยินเสียงประโยคคือเราไม่รู้เนาะว่าในซีรีส์อะเขาห่างกันไปกี่ปีแล้วอะแล้วพอมาได้ยินอืมคำประโยคแรกเลยอะเขารู้เลยว่าคนนั้นคือใครอะคิดมีถึง20 ปีด้วยเออ่ะอเออแบบคือเขาก็เปรียบเสมือนเป็นพ่ออีกคนหนึ่งของแทนรักไปแล้วไงอืมอยู่กอดมาตั้งแต่เด็กอืมวัยรุ่นใชตอนโต่แบบโอ้โหอีซีนซีนกอดคือแบบนี่แบบว่าเอาตายเลยนะอีสซีนที่ลับตั้งแต่ตาเด็กยนะวัยรุ่นแล้วก็มาจนวัยผู้ใหญ่เนี่ย ส่วนตัวนะซีนที่น้ำตาตกเลยคือเขาว่าไม่เป็นไรเว้ย อืเอมอ คือเรารู้สึกว่าตัวเราเองอ่ะเราโตมาขนาดเนี้ยเราต่อให้เรายังอายุไม่เท่าแทนรักอ่ะแต่เราก็ผ่านเรื่องราวมากมายที่มาอยู่ในใจเราเรารู้สึกว่าเราแบบเราแบกรับเรื่องบางเรื่องเรารู้สึกผิดกับอะไรอืบางอย่างมอยู่ในใจอยู่อะไรแบบเงี้ยแล้วติดอยู่ในใจอย่างอิเงี้ยมแพเออกพอๆกับคำว่าเหนื่อยไหมอ่ะ แล้วถ้าหยุดมีใครสักค่ะคนหนึ่งคือเราถือว่าสิ่งที่มันติดอยู่ในใจเราอ่ะแล้วเรารู้สึกผิดกับมันอ่ะแล้วมีใครสักคนหนึ่งมาพูดกับเราว่าไม่เป็นไรอ่ะโหมันคงแบบปได้ลดรับการปลดปล่อยเออเนาะเหมือนคือเรามันเชื่อว่ามันต้องบอกวันที่แทนรักนั่งรถกลับมาจากที่หนีออกไปอ่ะที่เขาแฟลชแบ็กอ่ะอืมแล้วคุณพ่อบอกว่าไม่เป็นไรอ่ะโหแทนรักมันคงแบบปล่อยทุกอย่างอ่ะมันคงคิดมาแบบทั้งคืนอ่ะว่าฉันจะไปทางไหนอ่ะมันมีทั้งความกังวลกลัวหลายอย่างอารมณ์แบบมันนั่นได้หมดเลยเนอะคือแบบใช่กลับมาพ่อจะว่ายังไงวะแล้วตัวเองเหมือนเป็นคือ ที่คาดหวังของพ่ออีกอะอืมอืคืออีมมาตั้งแต่ซีนนั้นน่ะเด็กอะลุงอ่ะคิดว่านางมาตัดสินใจบอกพ่อนะบอกพ่อว่าใช่นางจะเลือกทางเดินไหนอืมซีนนั้นตัดสินใจนะคือกลับมาแล้วไงกลับมาเพื่อบอกพ่อแล้วก็กลับมาเรียนตามปกตินี่แหละเพื่อให้จบม.6ถูกไหมล่ะอืมก็คงแต่ก็ตัดสินใจบอกพ่อลานั่นแหละว่าออกตัวเองจะเดินทางไหนอะไรเงี้ยจบม.6แล้วจะเดินทางไหนอะไรอย่างเงี้ยมันยากนะเว้ยสำหรับเด็กคนหนึ่งที่มาพูดแบบเนี้ยถูกเด็กที่พูดมาตลอดว่าตัวเองจะบวชอ่ะ ใช่โหแล้วแบบพอบอกว่าไม่เป็นไรคงโล่งอ่ะแล้วคือ 20 กว่าปีที่เขาเก็บความรู้สึกนี้เอาไว้ที่เขาบอกเขาหักหลังทุกคนหักหลังคนนู้นหักหลังคนนี้แล้วพ่อมาพูดอีกทีนึงว่าไม่เป็นไรอ่ะแทนรักคงแบบเหมือนได้ชีวิตใหม่อ่ะคืออย่างนี้คือคำว่าไม่เป็นไรเนี่ยมันมันมันมีน้ำหนักมากกว่าปกติอืมเนื่องด้วยอันเนี้ยแทนรักอยู่กับคุณพ่อมาแต่เด็กอืมมันจะไม่มีน้ำหนักเลยถ้าเกิดสมมุติไม่ได้มาเป็นตั้งแต่เด็กอืมอืถ้าเป็นเหมือนนึกออกไหมบาสเนี่ยเนาะเป็นบาสเนี่ถ้าแบบยที่แฮบาร์เนี่ยมันจะปปี้ดีเห็นป่ะเราเนี่ยว่ามันจะไม่มีอะไรที่เป็นบอนดิ้งหรือผูกพันเลยเออเออเออถูกป่ะแต่พออย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับพ่อคนหนึ่งที่ให้อภัยลูกทุกครั้งอืมันเป็นซิมมโบลิกว่านี่แหละพระให้อภัยเสมอ อืมอืจะมเลือกอะไรก็เลือกไม่มีอะไรผิดแต่เมื่อรู้สึกผิดก็สำนึกผิดซะอ่แล้วก็าจะได้รับการอภัยรักตัวเองให้มากเห็นปะลึกไหมล่ะสุดเนาะลึกไหมล่ะสุดเลยอะเราจริงๆเนาะความรักมันต้องเริ่มจากรักตัวเองก่อนจริงๆอะไรเนาะรักตัวเองอืมแล้วคือบทเนี้ยคนเรามันต้องเรากำลัง รักตัวเองก่อนนะคือบทรักตัวเองนะมาจากนาเล็กด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็คือให้รักแบบเขาเรียกนะ
รักตัวเองอืมทำที่สิ่งที่ตัวเองแบบในใจที่เราต้องการอะไรเงี้ยถูกจนถัดไปกลายเป็นแม่ของบาสอะแม่รักบาสมากกว่าชีวิตแม่เองคือแบบ พอพูดถึงซีนแม่บาสกูเห็นลุ ซีงเห็นนแม่คือแค่แบบ ลวดหนามที่อยู่บนกำแพงกูก็ร้องไห้แล้วคือ คือเล่นกันบ้าตาบอมายเลยอ่ะกบ้าบอมากเลยอ่ะคือ เอาจไม่เราริงๆเลยนะพี่ออฟ พี่นกเล่นอะไรเหรอ พี่นกพี่นกไม่ได้เล่นแบบ เล่นอะไรเลยนะพี่นกไม่ส่งเก่งมามาตุ้มก็ตุ้มถึงบอกตุ้มตุ้มลุงถึงบอกว่าเฉยๆนะพี่นกยังไม่ออกมาเลยไงแค่เห็นลวดหนามที่อยู่บนกำแพงอ่ะโอ้โหเรามาจินตนาแล้วโอ้การไปตายเนอะแล้วแล้วซีนนี้เขาขยี้จังเลยอ่ะขยี้แบบคือมันเป็นการขยี้ที่มันมีอะไรอ่ะมันไม่ใช่คือเป็นขยี้แล้วยืดเฉยๆมันจะมีบาสอะไรที่มันคอยตีเราปั้งปั้งตลอดทางจนจบอ่ะคือบาสรู้สึกเล่นให้เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ถูกรักสักทีเขาเป็นเด็กอืที่ไม่มีใครต้องมการแต่พอเขาเจอแม่ของเขาที่บอกว่ารักเขามากกว่าชีวิตเขาเองแล้วรักจริงๆรักแบบโหพี่นกเล่นคือรักตลอดเวลาคำว่ารักออกมาเสมอแบบทุกครั้งที่พูดแบบอืมลุงชอบประโยคนี้ด้วอ่ายที่บาสพูดว่าจริงๆคนที่อยู่ข้างในควรจะเป็นบาสอ่ะอืมแล้วแม่บอกว่าจะเป็นบาสแล้วแม่ถ้าเป็นบาสแล้วแม่จะอยู่ยังไงไม่ได้ ขอให้แม่จทำหบน้าที่ของแม่เธอแบบโอ้จย บท่วมอันเนี้ยคือจริงๆประโยคที่บอกว่าแม่รักบาสมากกว่าชีวิตแม่คือไม่ต้องเลยนะคืออีสิ่งพวกเนี้ยมันคือทอธิบายำแทให้เห็นนเราหมดเลยว่าเขารักลูกขนาดไหนอ่ะคือทำเหมือนประมาณว่าทำร้ายฉันได้อืมทำร้ายฉันกี่ครั้งก็ได้ฉันไม่เคยเขาเรียกอะไรไม่เคยรีแอคตอบอะแต่พอคุณมาแต่ไม่เป็นไรทำร้ายลูกอืมฉันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยต่อให้เอาต้องแลกด้วยชีวิตฉันก็แลกได้อ่ะซึ่งอันนั้นคือสิ่งที่แม่พูดไงอืสิ่งที่แม่กมระทำให้เห็นไงแต่ว่าคือเหมือนบาสถามกลับไปไงว่าแล้วแม่รักบาสมากกว่าพระเจ้าของแม่หรือเปล่าจริงๆแล้วฉากเนี้ยมันคือการท้าทายพระเจ้าอืของบาสมอืมอืมอืมก็ลองนึกสิว่าในสิ่งที่เราเห็นมาตลอดทางก็คือบาสสงสัยอืมไม่มั่นใจและไม่อืมเชื่ออืม อืมแต่มันก็มีประโยคเห็นปะล่ะว่าทั้งหมดทั้งกระดานแล้วเนี่ยเดินมาถึงตรงไหนแม่ก็ยังเชื่อแบบไหนแต่สุดท้ายแค่คอนฟินว่าแม่รักลูกมากกว่าอยู่แล้วจริงอืมแต่ประโยคที่สวดกลับคือประโยคที่ลิงกับเบลอันหนึ่งก็คืออย่าลืมสวดให้แม่ด้วยนะอ่าแล้วมันมาจบประโยคตรงที่บาสบอกว่าเดี๋ยวบาสจะไปสวดกลับไปสวดให้แม่นะอืมคือแบบคือแบบมันคือการรีคอลความเชื่อของคนอืที่ลอมสไปแล้วเอให้กลับมาออยู่บนแทร็ก เออคือเหมือนพอคือเอาง่ายๆคือพอเขาเปลี่ยนแนวคิดอะเนาะพอเขาเปลี่ยนความคิดน่ะสิ่งที่แบบว่าเขาเคยคิดว่าเขาไม่เชื่อสิ่งที่คิดว่าเขาไม่พระเจ้าไม่รักเขาอะไรเงี้ยเปลี่ยนความคิดอ่ะมันกลายเป็นอีกทางหนึ่งได้เลยอ่ะมันเป็นทางเลือกหนึ่งได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือแค่เปลี่ยนก็ออกแนวคิด มาแล้วที่ออกมาแล้วอยู่ดีๆก็ยืนทำสำคัญมหากางเขนอะอืมคำถามคือเคยเห็นบาสทำไหมไม่เคไม่เคยแล้วยทำเองด้วยไม่ได้ใช่มีใครบอกเลยนึกออกไหมว่ามีบนโต๊ะอาหารกับนาเล็กอันนั้นก็คือทำเพราะต้องทำร่วมอืมอ่าแล้วทำแต่แบบเหมือันอนไม่ได้ค่อยเต็มใจทำนะเห็นปะโอ้ล่ะนั่งอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยมืออ่ะแต่พอเห็นเวลาซีนนี้ที่ออกมาเริ่มต้นตอนแรกคิดว่าจะคือเจคคิดไว้เฉยๆว่าเก่าแค่นี้เออไม่ได้ทำอย่างนี้อืมอืมแต่ผแต่นี่ลปรากฏว่าทมาหมดเออแต่นี่มาหมดำเซอร์ไพรส์อืมเซอร์ไพรส์แล้วแล้วแม่ก็คือแบบพอจะตอบว่าเป็นลูกอย่างเงี้ยยากนะสมมุติถ้าเป็นคนที่แบบศาสนามากๆอ่ะเขาเชื่อในพระเจ้าคือแบบเขาเชื่อมากไปแล้วไงแล้วแบบการที่จะความรักมาตอบว่าที่อืแม่มีมให้ลูกมันไม่มีทางน้อยกว่าความรักที่มีให้พระ อืมสายสัมไม่พันธ์ต่อมีทางสายเลือดน้อยกว่าความรักก็คือยังไงก็รักนะลูกมากกว่าถ้า ถูกไหมเด็กกับลูกโอ้มากกว่า แปล โอให้แปเคลเป็นภาษาไทยให้ พอก็คือ พอฉันเจอประโยคแบบนี้ฉันต้องคิดก่อนคือเรารู้สึกว่าเนี่ยอันเนี้ยคือความเมตตายิ่งใหญ่ที่พระเจ้ามีให้มนุษย์อะคือพระองค์ยอมให้คนคนหนึ่งมนุษย์รักมนุษย์อีกคนหนึ่งมากกว่าที่จะรักพระองค์อะนึกออกปะนี่คือแบบแบบเรารู้สึกว่าเราขนลุกกับเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็กะย้อนไปแล้วคำเดิมนั่นแหละมันไม่ต้องเลือกอ่ะอืม
แล้วซีนเนี้ยดีตรงที่แบบตั้งโอ้โหตั้งชอบตั้งแต่เริ่มเลยอะเริ่มที่คุยกับแม่เลยอะมันรู้สึกเลยว่าแบบเขาคิดถึงกันมากทำให้เรารีคอลไปอีพีที่แล้วที่บาสมาโทรหาเอที่อบ้านเพื่อที่จะฟังโทรเสียงแม่อะโทรเข้าโทอืรศัพท์มพอเขาคิดถึงจนขนาดขอแค่ฟังเสียงแต่คราวเนี้ยมาเห็นเป็นตัวเป็นๆแต่มันห่างกันแค่แค่เนี้ยช่วงรั้วกั้นน่ะ แต่มันจับมือกันยังไม่ได้เลยแล้วมันแบบสิ่งที่คุยแต่กับแม่ก็ใช่ไหมอย่าลืมไปล้างจมูกนะลูกที่แม่เคเออยสอนจะพูดให้นึซึ่งกถึงนานแบบมาแล้วนะ เออตลอดแล้วว่าเขาคิดถึงตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วก็อย่าแม่อยู่ในลืมนั้นไงมาเยี่ยมแม่อีกนะอืลูก มแต่ซีนเอาจริงๆแต่ซีนโทรศัพท์มันหลุดนะพอมาดูวีดีเนี้ยบ้านนะโดนตัดไฟตัดอะไรไปหมถูกดแล้วนะจริงๆโทรศัพท์มันก็ต้องโดนตัดไปแล้วถูกไม่ถ้าสมมติถ้าโทรศัพท์โดนตัดมันยังติดไอ้มันโทรที่มันเป็นเข้าไม่ได้เรแล้วไงคคอร์ดปะมันจะหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่ออะไรประมาณอ๋อเหรออย่างนั้นนะไม่รู้อ๋อเหรอหมายถึงโทรศัพท์บ้านอ่ะโทรศัพท์บ้านโทตอนรศัพท์บ้านอ๋อไม่ใช่ว่าถ้าโดนตัดถ้าไปสัญญาณไปแล้วมันโทรยังไงก็โทรไม่ติดแล้วไงไม่โดนฉันก็นึกตัดคือว่าจะรับสายได้แต่โทรออกไม่ได้ไม่ใช่เหรอไม่ถ้ามันนานป้าถ้าอ๋อเขาเรียกอะไรถ้ามันเหมือนตัดมันเป็นสายไปแล้ปีๆแล้ววเนี่ยเหรออ่ะนึกออกอืปะมันไม่ได้จ่ายมค่าโทรศัพท์มาเป็นปีๆค่ะไม่รู้ไม่รู้จ่ายค่าเช่าคิดไม่รู้มันกี่ปีคิดแล้วอ่ะว่าแม่เข้าไปแล้วนานเท่าไหร่เป็นปีน่าจะแล้วอ่ะไม่นานป่ะ เพราะว่าบาสเพิ่งมาอยู่ที่แทนี่ยังนเออไม่ถึงปีอ่ะบาสมาอยู่ที่โรงเรียนไง1 ปีไม่ถึงปีไม่น่าถึงเพราะว่ามันแค่ข้ามคริสต์มาสมาถูกปะน่าจะกำลังครบปีแหละอือืมมอาจจะยัแต่งอาจจะยังซีนนี้คือแบบโอ้โหตายแล้วเจมินายคือเล่นแบบแค่ โหดโห ดมาอยู่ๆก็กเพาะออกมาอย่างเงี้ยเก่งซีนนี้ต้องชมโอ้โหคือต้องชมการตาแบบยเลยคือเราไม่รู้เนาะว่าเขาเล่นกันเขาหมายถึงว่าเล่นด้วยกันจริงๆแบบทุกซีส่งมาเลนหรือเปล่ายหรือเปล่าหมายถึงว่ารับส่งกันไปทุกซีนหเป็นลองรือว่าเทคหรือเปล่าอะไรหรือว่าเป็นอย่างเงี้ยเนาะแค่เขาเรียกอะไรนะตัดสลับมาเวลาจับหน้าเจมินายก็เจาะคือเจมินายเล่นคนเจาะเจาะเจาะเดียวอะเจาะเจาะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราไม่รู้เนาะเราไม่รู้แต่ว่าพอดูแล้วอารมณ์ที่ส่งกันไปส่งกันมาคือพี่อืพี่นกมเล่นแบบไม่มีเล่นอะไรเหมือนไม่เลยนะ เล่นน่ะเล่นเล่นเหมือนไม่เหมือนไม่เล่นแต่แบบเล่นเลยนะโอ้โหไม่ได้แบบตาว่ายเลยอะไม่ได้เล่นใหญ่ไม่มากเค้นไม่ได้ไม่ได้เค้นไม่ได้เลยเค้นไม่ได้อะไรเลยอ่ะธรรมชาติสุด ส่วนบาสเองก็แบบพยายามอั้นเขาเรียกกลั้นมากเลยนะไม่ได้อั้นมันต้องเข้พยายามมแข็งไงกลั้นน่ะเออต้องเข้มเดี๋ยวแข็งไงแม่เป็นห่วงเลยถูกคือแบบว่าสุดๆแต่ซีนนั้นคือยกนิ้วให้คือเหมือนเลยยกนิ้วให้จริงๆเลิศเหมือนพี่นกโอ้โหแล้วขพี่นยี้จนกส่งมาขนาดแบบพี่นกส่งมาแล้วเจมินายรับปุ๊บคงรู้สึกเลยอ่ะเออจริงโหดแล้วเล่นขยี้กันจนถึงแบบที่เอามือที่เอามือแตะลูกกรงแล้วก็ลูที่เหมือบอ่ะนที่เหมือนมือแตะแล้วกันแต่มันไม่แตะกันอ่ะเนาะ มันไม่แตะแล้วเอามือลูบตรงลูกกรงแทนอ่ะคือแบบโอ้โหตายแล้วขยี้อะไรขนาดนั้นวะคือแต่อันนั้นน่ะมันคือทำให้เราเข้าใจเลยนะว่าเขาห่างกันไปนานขนาดไหนอือ่ะคือมเขาไม่ได้สัมผัสกันน่ะไม่ได้ไม่ได้สัมผัสกันมานานขนาดไหนอ่ะคือการเอาจริงๆคือในในความรู้สึกของทั้งคู่อะคือคงจะอยากจะโผล่เข้าไปกอดกันสุดๆใชอ่ะ่แต่มันตาบานทำไม่ได้รักแม่มากด้วยอ่ะไงเอออืมารักแม่มมันทำอะไรไม่ได้อ่ะมันได้แค่นั้นเลยได้แค่ส่งสัญญาณมือเขาเรียกอะไรนะการสัมผัสกันผ่านรั้วนั่นน่ะแค่นั้นเน่ะออบลูทูธกันไปบลูทูธแล้วอ่ะ แล้วนี่ยังดีนะฉันน่ะลุ้นจนตอนสุดท้ายว่าฉันกลัวจะไม่เล่าเรื่องแม่ต่อว่าแม่ได้ออกมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแม่กลัวแม่จะตุยแล้วซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าบาเอสก็แก่อ แล้วอ่ะผ่านมานานแล้วอะไรเงี้ยเอเนาะอแต่ก็ยังแบบเอ้ยมีมันนิดนึงตรงที่มันอยู่ในบ้านแล้วก็โอเคว่ะโอ้แต่ทีเนี้ยครบจบพอมาเป็นโฟร์ธเล่นเนาะก็เล่นนิ่งนำนิ่งไหลลึกจริงๆอ่ะความรู้สึกข้างในเยอะไปหมดเลยอ่ะเยอะแบบมันมืออย่างที่เรามันพูดอะว่าสายตานางมันเปลี่ยนเลยอะคือตั้งแต่อีซีนที่ในม่านรูดอ่างนะตั้งแต่ก่อนม่านรูดอะอืมสายตาโฟร์มันเป็นอีกอย่างหนึ่งสายตาแทนรักมันเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะที่มันแบบว่าคอยกังวลไปกังวลมาเหมือนพอมันเจอคินาเล็กดแล้วมันแล้วอ่ะคอยจับคิดยังไงนี่ก็ไม่ตลอดเวลาตกสักทีมีแง่งเขมีนน่ะอยู่ในหัวมี question อยู่ในหัวเต็มไปหมดอะ แต่พอมันมาซีนหลังที่มันมานั่งอยู่ปลายเตียงแล้วหันไปมองอ่ะคือสายตามันคนละสายตาเลยอ่ะถึงเราถึงรู้อ่ะเนี่ยมันตัดสินใจแล้ว
สารป้าตะเป็นตัดสิน แล้ว ใจ เดี๋ยวเรา ใน ตัด ห้อ สิ ง นใจ น้ำมา ได้ แล้วเมื่อ แล้ว คืน ว่ามันจะตัดสินใจเดินทางไหนก็คือ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องโดนลากไปลากมาแล้วว่ากูจะไปข้างหน้าหรือกูจะถอยหลังดีอะไรอย่างเงี้ยมัน แล้ว ไม่ มั เป็น นอ เป็ ย่าน งนั้นแล้วว่า เป็นห้องน้ำที่คืออีพีที่เราเห็นเนาะห้องน้ำมันจะปิดประตูทึบ อืม แล้วเราจะไม่รู้เลยว่าแทนรักเข้าไปรู้แหละว่าเข้าไปทำอะไร แต่ไม่รู้เลยว่าแทนรักคิดอะไรต่อยังไง เออ แต่วันนี้มันเป็นห้องน้ำที่เปิดเปลือยอ่ะห้องน้ำใส ซี อ่ะ ทรูอ่ะ ซีทรูแล้วแทนรัก ให้ ออก เห็น มาแล้ว ความคิดในใจเล ไป ย ใช้ อ่ะ ความคิดอ่ะ ไป ใช่ ใช้ไปยืนใช้ความคิด ไปยืนตัดสินใจคือ แล้วมัน แล้ ไม่ วมัน ปิด เก๋ แล้วมันใสมัน เอ เห็น อ มันเห็นแล้วเขายังคงใช้ห้องน้ำอยู่ ซึ่งตอนแร คื ก อ มันดูเป็นโจ๊กของเรานะว่าเอ้ยห้องไหนเอ้ยม่านรูดห้องน้ำกระจกอะไรเงี้ย แต่พอเป็นแบบเป็นสัญญาที่แบบโอ้โหห้องน้ำแล้วมาห้องน้ำอันเนี้ยแบบเก๋ว่ะเท่มาก แล้วเป็นแล้วยังสะท้อนเฮเว่นที่กระพริบอีกอ่ะมันเหมือนแบบ พาราไดซ์กระพริบ พาราได เออพาราได มัน ที่ มัน เขา ดิบ แบ ลี บ นะ คิดอยู่ แต่ ใน มัน ใจ ยัง อ่ะ สว่างอยู่ ถูก คือยังไงเราก็ยังมองเห็นน่ะ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ยังไงเราก็ยังเห็นน่ะ คื มันเหมือน อ กับมันสะท้อนความคิดของเขาอะว่าแบบ เฮ้ยไปไม่ไปยังไงกลับอะไรยังไงอย่างเงี้ย คือ ชอบ ดู ชอบงานสายตาทั้งคู่เลยตั้งแต่ EP 1จนถึง EP สุดท้ายเนี่ยต้องชมเรื่องสายตาคู่นี้มาตลอดเลยอ่ะ ใช่แล้วเราดู แล้วนาง เราจะ สื่ ตี อ ความก็ได้ ไม่ อื ตี ม ความก็ได้ อืม ได้หมด เหมือนคำว่าพาราไดซ์อะถ้าดูแบบไม่ตีความมันก็ขำๆดูเป็นชื่อม่านรูดดีอะแต่พอ แล้ มี วมัน เซ เป็ คั น นด์ t อ u ปุ๊บพาราไดซ์สวรรค์นี่ว่า เออ แล้วถ้าสมมติถ้าอย่างที่ป้าบอกว่าไม่คิดอะไรมันก็นึกว่าแบบอ๋อก็เป็นโรงแรมถูกๆที่ เก่าที่ไฟมันเสีย เอ แล้ว ไฟ อ มัน ที่ เสี ไฟ ย มันเสีย ที่ไฟมัน แค่ เสีย นั้นก็ได้ หรือจะคิดตีความมันก็ได้อีกแบบ ใช่ หนึ่งที่แบบ คืออันเนี้ยลุงอ่ะคิดว่าพี่ออฟเขาใส่มาให้เราตีความได้นั่นแหละ ใช่ อื หรือใคร ม จะไม่ตีความก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร อ่าน ถู ภาษาก ไม่ ไท เป็น ย ไร ไม่ออกก็ไม่เป็นไรนึกออกปะ ถูก เออ ถูก แบบน่ารักแบบดีมากแล้ว พอเห็นสายตาเหมือนนั้นเหมือนที่ลุงพูดอะเห็นสายตาของแทนรักบนเตียงอะเรามั่นใจเกือบ100%เลยว่าคนที่บวชน่าจะเป็นคงเดช อืม อืม ใช่ ต้อง ลุง ต้อง ใช่ ต้องคงเดชแล้วล่ะอะไรเงี้ย คือมันออกมาแบบไม่มีความกังวลแล้วอ่ะ เรื่ เอ องแล้ อ มัน ว ไม่มีความกังวลเหลือเลยอ่ะ แบบสาย อื ตานาง ม เลิศจริงอ่ะ ใช่ สายตานี่คือแล้วอีกอันหนึ่งสายตาที่ชมนางคือบนรถอ่ะตอนที่นางขับรถกลับกันอ่ะ อืม ที่นางมองกันอ่ะ ตา อันนั้น ย คือ แล้ว ฉาก คื บ อน แบ ร บ ถน่ะ คือชูสแล้วว่าฉันจะ lean against คนนี้อ่ะ คือแบบว่าสา เอย ตา อ สายตาโหดจริงคู่เนี้ยสายตาเล่นงานสายตาดีมากอ่ะ มากจ เก่ ริ ง งๆมัน มา สื่ ก อนางสื่อได้ทุกอย่างเลยในสายตาของนางสองคนน่ะ เก่ง เรา คือ เราคิดตามได้อ่ะว่านางต้องการสื่ออะไรแบบส่งอะไรไปอีกคนนึงอ่ะ จริง อื คือ ม เก่ งาน ง สาย มา ตาก งานแสดงคือพร้อมมากๆกับ อื เธีย ม เตอร์แล้วอ่ะ อืม อืม สุดยอ จ ด ริง แล้วพอ แล้วสิ คงเดชออกมาเนาะ อาชิก็สายตามีเมตตานะที่เห็น เน น่ะ อะ อาชิเล่นเก่งเหมือนกันนะแบบดูแบบ คือ ถึง ทุก ดู ค แล้ว น เป็นคุณพ่อ เสียงอาจจะยังดูไม่ได้แบบว่าแก่ คือ แต่ ทุก ว่า คนแก่ขึ้น สา ห ย มด ตา ไม่ เดี๋ยวก่อน ยกเว้น เข้าใจไว้ก่อน พี่ สัง ภาค ขา จ นุ ริง กร ไม่จำเป็นต้องแก่ ไม่แต่ว่านี่แล้วไงงอกขาว ไม่ เขาดูดี ก็ ก ถ้า ว่า ถามว่า แล้ จ วไง ริง ๆ แล้วอายุอะเลนจริง ๆ อะ 30 กว่า ไม่แต่หมายถึงว่าตัวอายุของคงเดช อายุ ณ ของ วัน คง นั้น เด เนี่ ช ย อ่ะ อืม 40 กว่าแล้วไง 40 กว่าแล้วไง คือเสียงยังดูเด็กอยู่นะ แต่ว่าวิธี จะ เล่น วิธี จะ อะไรอย่างเงี้ย 50 แล้วเพราะแก่กว่าลุงอ่ะ ถ้านับอายุอ่ะ ใช่ ซึ่งตรงเนี้ยทำเอาเธอล่าหมด โดยเฉพาะ ก็ลุงถึงถามว่าแทนรักไปทำพิโก้มาใช่ไหมลูก มันหน้า โดยเฉ แดง พาะ ๆอยู่นะ คุณพ่อภาค คุณพ่อภาคหน้าเด็กมาก คือพี่ภาคดูเด็กกว่าคงเดชอีก คงเดช คงเดชงอกมาแล้วอ่ะหนูเครียดมากเลยเหรอลูก อยู่คนเดียวนะ คุณพ่อ ไม่มีเพื่อนเครีย พี่ ด ภาคมายังหนุ่มเฟี้ยวเหมือนเดิม แล้วฉากที่แบบเหมือนกับทริมเก็บไว้อะแล้วเอามาเล่าหมดเลยอะเก๋มา โอ้ ก ยน่ารักเนาะ จริง อืม จริงน่ารักมากเลยอ่ะอีซีนที่แบบว่าเป็นอันซีน ทริ ที่ ม ไม่ เล็ก เคย Hidden ฉาย มี อ่ะ Hidden บ่อน้ำอ่ะ ใน
สระน้ำค่ะ ไม่ใช่บ่อ เออ ใจเย็น สระน้ำค่ะลงบ่อดูแปลก บ่อน้ำมันเป็นเดอะริงค่ะ ๆ ดูปีนขึ้นมานะคะ สระโกะเหรอ สระน้ำที่แอบยกหัวเขาให้เป็นหนุนน่ารัก อื มาม ก โอ้น่ารัก น่ารักมากเลยอ่ะ แล้ว คือมัน ฉากกินโรตีก็น่ารัก เออ ไปเช็ดปากเขาตอนแรกเราก็ไม่มี เราก็ไม่เห็นเนาะในซีนปกติในอีพีปกติเขาไม่มีนะที่ไปเช็ดปากให้เขา เพราะว่าตอน อืม EP เราดูอ่ะกินโรตีอ่ะเราตีความแล้วมันลึกลึก มัน ลึก ฉาย ลึก ไม่มัน มา ฉาก ยในมันฉายในมุมมองของแทนรักด้วยแหละ ซีน อื กินโร ม ตีอ่ะเพราะแทนรักมันกำลังโฟกัสที่ อืม บาสไง ใช่ อืม สิ่งที่บาสทำเพราะว่ามันอารมณ์ของนางอ่ะด้วยอารมณ์ของแทนรักอะเนาะมันโฟกัสที่บาสอย่างเดียวเนี่ยก็คือถ่ายทอดมาทางบาสไงใช่ ทางแทนรักอย่างเงี้ยน่ารัก เนาะ มาก อีกซีนหนึ่งที่น่ารักมากลุงชอบเยอะเลยอ่ะ คือ อีซีนตอนด้านหลังอ่ะซีนหลังจบแล้วอ่ะที่ อ๋อ นางเล่นกันบนเตียงอ่ะ อืม ที่นางบอกว่าไปอาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาจูบต่อนะ แล้วอี อืม มาร์ทมันก่อนมันจะ ไม่ ลุก อา แล้วมันก็กลับมาจุ๊บนิดนึงแล้วมันก็เดินอ่ะ แล้วมันก็ไม่อาบ น่ารักมากนะอีซีนที่แบบว่าอีจูบเสร็จแล้วแฟนบอกว่าอาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาจูบต่อนะแล้วลุกขึ้นไปจุ๊บแล้วก็เดินอ่ะ คือจะบอกว่าอายุ40กว่าแล้วยังคงความรักความหวานกันได้ขนาดเนี้ยสุดเก่งมากนะ หายากมากนะ หายากมาก หายาก เนอะ มากนะที่แบบว่ามันจะรักษามาได้ตลอดขนาดเนี้ย อืม แล้วแต่ก็เข้า ชอ ใจ บ นะ นี่ ว่า ด้วย เขาสู้ชีวิตมาด้วยกันจริง ๆ คือบาสต้องทำงานส่งแทนรักเรียนมหาลัยอะเธอ ปีหนึ่งเนาะทำงานกันปีหนึ่งอ่ะกว่าจะได้ ได้ เรียนต่อม ได้ หา เรียน ลั อาย ชีวะใช่ไหมปีหนึ่งแล้วก็ไปทำงานแล้วส่งแทนรักเรียนปะที่บอกอ่ะ ไม่นางบอกว่า เรี นาย ง น จะ มหา จบ ลัย แล้ว ทำ แล้ว งา ก็ น ต้ อ อง ย่าง ไป เดียว ทำ เล งานกัน ย ปี อ๋ ห อ นึ่งแล้วก็ แล้วค่อยเรียนมหาลัย เก็บเงินปีหนึ่งแล้วค่อยเรียนมหาลัยกัน เก่งเก่งมากเลยลู เก่ ก งทำงานจนมาซื้อคอนโดได้ คือ เมื่อล่ะ ฉัน เริ่ น่ะ มจากศูนย์เลยนะเนี่ย2 คนนี้คือเริ่มจากศูนย์จริง ใช่ ๆ ของ ไม่มีอะไรเลยไม่มีซัพพอร์ตซิสเต็มเลยนะ ตอนแรก สู้ อ่ะ ตัวเอง ตอนแรกใน EP ที่แล้วที่เราไปคิดกันนะไม่ใช่ที่เราคิดที่เราไปดูใน X กันนะเนาะมีคนบอกว่าบ้านบาสมันรวยนี่พ่อคงทิ้งสมบัติไว้ให้แต่พอไปดูแล้วมันไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีอะไรเลย อืม ก็คือ ไม่ มี แต่ แค่ ตอน บ้า ดู น อ่ะ เหลือไว้แค่ ฉั บ้าน นอ น่ะ ย่างเดียวเลย เข้าใจว่าแทนรักก็มีตังค์ปะวะ เหมือนพ่อแม่ อืม ทิ้งมรดกไว้ให้ไหมนะ ไม่มีไง อะไรอย่างเงี้ย ไม่น่า เพราะว่าต้ อา อ จ งไป จะ เรี มี ยนด้วย บ้าน ทุน ให้ซุก น่ะ หัวนอน คือลุงอ่ะ ดูแล้วคือเขามาเรียนด้วยทุนน่ะ อื ไม่ ม น่าจะ อื มีเงิน ม นึกออกปะ ใช่ เพราะว่าที่เขามาเรียนที่มาเรียนคือเด็กส่วนใหญ่ที่มาที่เนี่ยมาเรียนเพราะว่าได้เรียนฟรีมาอยู่ที่นี่เพราะว่าได้เรียนฟรีส่วนหนึ่งด้วย อืม ฉันอาจจะนึกไปถึงแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ย ที่ หยุดค่ะ พ่อไปซ่อนสมบัติไว้ให้อย่างเงี้ยเหรอ มีทิ้งทองไว้ให้อะไรอย่าง คือ เงี้ย อันนั้น ไม่หรอก พ่อรวยค่ะ สิ่งที่บาสมีคือบ้านให้กลับไปได้มีที่ซุกหัวนอน มีที่ ใช่ ตั้งส ก็คื ติ อ ตั้งต้นอะไรเงี้ย ก็คือไม่มีอย่างอื่นเลย ถ้าเราดูแล้วอ่ะคือเพราะว่าของเขิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ซื้ออะไรใหม่เพราะเสื้อผ้ายังใส่ชุดเก่าเลยมาที่เราทักกันว่าเนี่ยมันชุดที่มันใส่ตอนที่มันมาที่บ้านเมดาลินนี่ พูดถึงซีนบ้านชอบเหมือนกันตอนแรกเลยอ่ะ ชอบอะไร ที่เปิดมาแล้วเขาเปิดผ้าที่คลุม อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ผ้าคลุ อ ม อกอ่ะ ก็ แล้ว ผ้าคลุ แบ ม บ นั่นแหละ มีภาพ The Last Supper อืม อยู่อ่ะแล้วมันทำให้นึกไปถึงซีนที่เขานั่งกินข้าวกันตรงนั้นอ่ะ กับพ่อแม่อ่ะแล้วเกิดเรื่องอ่ะ พอเห็นแล้วเราจะนึกไปถึงอีพีก่อนนึกถึงอีพีก่อนอะไรเงี้ย คือ The Last Supper เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดไม่แน่ใจนะเจกก็คือมีคนหนึ่งทรยศพระเจ้าถูกปะในนั้นนะ ใช่ คือเราเลยรู้สึกเราแอบตีความนิดนึงอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยมันกำลังรีเฟล็กอะไรในตัวของบาสหรือเปล่า ตัวบาส ในของแทนรักด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่แบบกำลังจะหักหลังหรือกำลังจะทรยศหรือเปล่าอะไรเงี้ย เนอะ อื เนอะ ม คนคนนั้น เขา ชื่อ ใส่ ยูดาส ทุกอย่างมันตีความได้หมดเลย ใช่ อะ จูดาส เออ อะไรเงี้ย ดีมีตรงไหนที่ไม่ชมบ้างเนี่ยที่พูดมา นะจะไม่ชมแล้วนะ จะไม่ชมแล้วนะ ถามมา ไม่ต้องบอกว่าเขาจบได้แบบ จบอะจบแบบ ลุง ไม่ติดอะไร ไม่ติด เพราะ อะ ว่าลุงอะคาดหวังว่าให้จบแบบขมเนาะตั้งแต่ลุงพูดไว้ทุกเสมอทุก EP แต่พอมันมาจบแบบเนี้ยมันก็คือมันก็ฟูลฟิลอะ จบ มันจบ คือเราว่าจบแบบนี้มัน
เท่กว่าขมอีกนะเอาจริงๆคือตอนแรกเราคิดว่าวิธีที่เราคิดว่าขมเท่แล้วแต่จบแบบหวานแต่เป็นการหวานที่ให้ข้อคิดสุดๆอ่ะคือมันก็วันเนี้ยเท่เหมือนกันมันตอบโจทย์ทุกคำมันตอบทุกคำถามอืในอืหัวมมไม่ใช่คำถามในซีรีส์นะแต่อืมันเป็นมคำถามในหัวพวกเราอืเพราะฉะอืนั้นมการที่มเขาเอ็นมาด้วยวิธีการแบบเนี้ยโอเคแล้ว ใช่อืมใช่เพราะว่าแล้วคือด้วยเข้าใจส่วนตัวด้วยส่วนตัวเจกอย่างที่บอกเจกบอกเสมอว่ากูอยากเห็นจบขมถูกอืมด้วยเหตุผลก็คืออยากดูสิว่าซีรีส์อันไหนที่จะลากไปจนกระทั่งบวชได้ไหม เอออือะไรอย่างเงี้ยมคือเราไม่ได้อยากทรมานตัวละครนะเอาดีๆแต่หมายถึงว่าเราอยากดูในเวที่แตกต่างเหมือนอืกันมแต่ทีเนี้ยพออย่างที่บอกแหละแต่พออ่าคนทำซีรีส์อะเขามาในเวเนี้ยแล้วเขาตอบแล้วมันเติมคำถามเราได้มันเติมเต็มในสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราสงสัยได้อะคือมันก็เลยแบบเลิอืศมอืมเข้าใจเลยตอนที่เราไปคุยกับคุณโนนภาอืมว่าเขาอยากเล่าประมาณนี้ซึ่งพออยากเล่าแบบนี้มันก็จบด้วยแบบนี้ที่เราก็หมดคำถามที่จะแบบเออืเอออมถ้ามันจบแค่นี้เราก็มันสมบูรณ์ไง ไม่ต้องมีอีพีต่อไปก็ได้เแล้วก็คือออจบแล้วเออเออมันมันอย่างที่เจกบอกมันตอบคำถามทุกอย่างที่เราสงสัยเราอยากรู้เอออืมเคลียร์แล้วเราไม่ได้ห่วงตัวละครเลยไม่ได้ห่วงบาสกับแทนรักเลยว่าหลังจากนี้ไปเขาจะเป็นยังไงอ่ะอืมทุกอย่างมันลงตัวหมดแล้วไงอือืมม แฮปปี้อืมดีจบแล้วอีกอย่างหนึ่งชอบตรงที่เขาไม่ทิ้งตัวละครเลยตัวละคอืมรของใครนะน้องผู้หญิงกับน้องคีนน่ะน้องคิดเออ เขาก็ยังใส่มาแล้วก็พาลูกสาวตัวน้อยมาด้วยอย่างเงี้ย ตาแล้วเลดยาย แบบเลิศน่ะคือเอาจริงๆตัวละครนั้นน่ะโผล่มาแวบเดียวเองนะแต่เขาก็ยังไม่ทิ้งนะอืมถูกคือถึงแม้ว่าจะไม่มีเข้ามาในซีนนะเอาจริงๆเราอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ว่ามีตัวละครนี้ใช่แต่เขาใส่มาแล้วไม่ได้ใส่มาแค่เอามาอยู่ในเฟรมอ่ะดันอือืใส่ให้มีพัฒมนาการของตัวละครนั้นด้วยอ่ะ ใช่เราไม่ลืมที่จะแต่งหน้าน้องคีน เอถูอกแค่แต่งหน้าให้แค่ให้เข้ามาเป็นฟรีแลเพื่อนซ์เออ เข้ามาเพื่อให้ยืมรถมอไซค์อย่างเดียว เออใช่น่ารักมาเอกอคือไอ้ดีแล้วคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งเหมือนกันเนาะมันก็เลยพิเศษให้เราเห็นเหมือนกันว่าไม่จำเป็นต้องเลือกอ่ะอืมเขาสามารถเลือกที่จะรักใครก็ได้พร้อมที่จะรักพร้อมกับการรักพระเจ้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วคุณพ่อยอดก็ยังคงอยู่ตรงนั้นยังคงดูแลเด็กรุ่นใหม่ๆเด็กใหม่ๆอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบโหทุกตัวละครได้ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆเลยอะในใชภาพที่เห็น่เจ๋งว่า มาในเวอร์ชันศาสนิกชน โอเคเริ่ม ซีรีส์เรื่องนี้โอ้ยเสียงกูเหลือไหมเนี่ยซีรีส์เรื่องนี้สามารถทำให้คนคนหนึ่งที่ความศรัทธาหายไปอืมอืมให้มันมีความศรัทธากลับมาได้อืมอืมอืมสิ่งหนึ่งที่เห็นชัดๆเลยคือบางคนลืมมันไปบางคนลืมไปว่าพระอยู่ทุกที่อือืมมบางคนลืมไปว่าในกิจการทุกวันที่เราทำพระดูอยู่อืมอืมเพียงแต่เราไม่ได้เมนชั่นถึง เพราะฉะนั้นมันเลยถึงบอกว่าเอ้ยไม่คิดว่าซีรีส์จะพาเรามาได้เท่านี้อืไม่คิดว่ามซีรีส์คนที่ความรู้สึกส่วนตัวคือเจกถือว่าเจกก็เคร่งประมาณหนึ่งแต่ทำให้รู้สึกได้ว่าเฮ้ยคนที่ไม่เคร่งดูแล้วน่าจะรู้สึกอะไรอือืมอืมมดูแล้วได้ความรู้สึกว่าเฮ้ยจะหันกลับมาหาพระไหมจะกลับไปอืมวัดบ้างไหมหรืออะไรแบบเนี้ย อืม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 ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ต้องบอกว่าการที่อะไรก็ตามที่ทำให้คนคนหนึ่งกลับมาหาพาได้ถึงแม้ว่าจะเลี้ยวออกไปไหนไปไกลมันเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันคือความดีอีกแบบหนึ่งอืมซึ่งก็ต้องบอกว่าทำถึง อืม ต้องยซึ่งก็อมต้องยอม เชื่อเหมือนกันว่าซีรีส์เรื่องนี้เอฟเฟกต์กับคริสตศาสนิกชนอ่าอืมค่อนมากข้างเยอะมากมากมันเอฟเฟกเป็นความต์ต่อลืม อืม มันเป็นความลืมของการใช้ชีวิตประจำวัน
อืมความลืมที่จะนึกถึงความลืมที่จะอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย แต่ซึ่งเขาทำให้เห็นเลยว่าอยู่ทุกที่เห็นปะล่ะไปตรงไหนก็มี อืม มีทุกบ้านมีครบไปหมด อืมอืม แล้วเสร็จแล้วพอเราหันกลับไปมองปุ๊บเจ๊ก็มีเหมือนกัน วางตั้งอยู่ แต่จะเพียงแต่ว่า ถามอยู่ว่าที่บ้านเจกมีไหม ไม่มีต่างมีตั้งเป็นแบบนี้แหละ รูปปั้นนี้ไหมอ๋อเหรอมีเหมือนกันเลยใช่ปะอืแสดงมว่าทุกบ้านจะมีแบบนี้ไหมใช่โดยส่วนใหญ่ ถ้าไม่มีก็จะอ๋อเหรอมีพื้นที่เล็กๆอ่าไอเราพอเราเป็นพุทธเราก็จะแบบมีหิ้งพระอะไรอย่างเงี้ยมีก็อยากคือรู้มีว่าเหมือนกันมีไหมเหมือนกัน มีนะคืออ๋อเหรออย่างที่เจ็ดพูดคือใช่เลยเพราะว่าส่วนตัวคือป้าเป็นครูแต่ว่าตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเรียนโรงเรียนคริสต์เพราะฉะนั้นโรงเรียนคริสต์ก็จะมีวิชาที่เราจะเข้าไปในวิห้องประชุมชาคำสอนอ่าไปนั่งฟังคำสอนแล้วก็พูดถึงอะไรเงี้ยซึ่งในช่วงนั้นอ่ะเราฟังไปเราก็คล้อยตามอินไปนึกออกไปแล้วก็พอเข้ามหาลัยปุ๊บเราก็กลับมาแทร็กของพุทธแต่พอเราได้กลับมาดูที่เรื่องเนี้ย เราก็กลับไปนึกถึงบรรยากาศที่เราเคยอยู่ในโรงเรียนคริสต์อ่ะอืมใช่แล้วแบบใช่อย่างเงี้ยอย่างนี้แหละที่แบบเขาเคยสอนเรานะอย่างนี้แหละที่เขาเคยเล่าให้เราฟังเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยอืมอืคือมกลับไปนึกย้อนถึงคำสอนที่เขาเคยสอนเราซึ่งเลยกลับมาสะท้อนว่าถ้าเป็นชาวคริสต์ที่อาจจะเหมือนป้าก็ได้ที่แบบหลุดแทร็กลืมไปแล้วอะเคยแบบลืมไปแล้วเป็น10-20 ปีแล้วได้กลับมาดูแล้วสิ่งเหล่านี้มันยังคงอยู่ในใจเราอะ เนาะถึงแม้ปิ้งว่าไม่ได้สัมแวบมาผัสอย่างเงี้ยไปตั้งนานเพราะว่าเราถูกสอนมันตั้งกี่เป็น10 ปีอะทั่วไปอยู่โรงเรียนอ่ะอืมแต่พอได้กลับมาฟังปุ๊บจริงใช่ใช่ใช่เราเคยได้ยินแบบนี้เขาก็เคยสอนเราแบบนี้นะอะไรเงี้ยถูก ก็เราเชื่อว่าถ้าเป็นคริสตศาสนิกชนสามารถจูนกลับไปได้แบบไวมากครับคืออืมหวังว่ามันจะช่วยดึงได้ เพราะว่าเอาเราก็ต้องบอกมันมีความเสื่อมศรัทธาในทุกศาสนาถูกถูกไหมใช่คือใช่คือเราก็จะเห็นว่าในสถานการณ์โลกปัจจุบันคนห่างออกจากศาสนาเยอะขึ้นอืมอืมมันอยู่บนเส้นทางโลกมากขึ้นอืมเพียงแต่ว่านี่มันก็เป็นการเขาเรียกว่าเสียงเรียกยังจะดังอยู่ไหมอืคีย์มเวิร์ดคืออันนี้นั่นแหละยังเหมือนเพีเดิมไหมยงแต่ว่าอย่างนี้เหรอเออ ซึ่งสำหรับคนบวชมันก็เป็นเรื่องหนึ่งอืสำหมรับอืมคนทั่วไปมันก็เป็นเรื่องหนึ่งว่ายังเห็นพระเจ้าอยู่ไหมอืมอืในมจังหวะที่เขาเห็นคุณอยู่ถูกไหมโอเคมันลิงกับเบลที่ดีที่ต้องบอกว่าเก๋ว่ะไม่ได้มีความรู้สึกดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันกระตุ้นความเป็นคริสต์มากขึ้นให้กับตัวเองนะอืมอืมเสียงเอาจริงเรียกพระเจ้ายังเหมือนเดิมนะแต่เสียงเจ็กไม่เหมือนเดิมนะ ๆใช่ค่ะทรคือ มานคอมากค่ะ เนี่ยคือคนที่ไม่รู้จะคิดว่าเสียงหูฟังเจกเสียงไมค์เจกอะช็อตนะ จริงๆแล้วคือ มันเจ็กไม่เหมือนจังหวะมีเสียงเสียงไมแล้วไม่สบาค์ช็อตเลย ย แต่จะไม่มีแคปก็ไม่ได้ไงเรื่องเนี้ยในฐานะเอแบกภาอระไว้ ทุกคนเสียงเจกปกตินะไม่ใช่ไมค์เจกปกตินะแต่ที่ไม่ใช่ปกติค่ะใช่ค่ะ คือเสียง ไม่ต้องไม่กำลังไม่ต้องไปหาวิธีเรียกจูนหูฟังไม่ตัวเองต้องไปนั่งไม่ต้องดูว่าลำโพนะไม่ต้อง งฉันเสียหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ พ่นยาโชว์เลยทีเดียว นอกขอจากเนาะเล็กอ่ะว่ามายังไงก่อนคะที่เสียงจะหมดๆ ขอแซวเล็กๆที่สุสานอืมอืมอ่าพ่อแม่แทนรักเสียตั้งแต่เด็กถูกไหมใช่อืมวันที่อยู่ที่โรงเรียนตอนอยู่บ้านแมกดาลินแทนรักอายุสักเท่าไหร่น่าจะสัก5 ขวบมั้งโนเข้ามาอยู่ปาน5 ขวบมาอยู่จน10 กว่าถูกไหมประมาณก่อนเข้ามหาลัย 17 18อ่าอืมหมายถึงอะไรนะตอนนี้ตั้งแต่ในเด็กจนกระทั่งเรื่องมาจนถึงมันจนถึงปัจจุบันน่ะเหรออ๋อถ้าปัจจุบันก็คือ17ถูกไหมอืม18ประเด็นคือสุสานใหม่เกินอ๋อฮะภาษีแอบแซไงเจ๊กวนาเล็กดูให้ไม่ได้เหรอนาเล็กดูแลให้นาเล็กขัดให้ทุกวันงี้เหรอนั่นเล็กทาสีให้อยู่ไงสุสานจะเป็นหินขัดอืมขัดยังไงก็ตามมันไม่ได้ขัดแล้วเหมือนสร้างใหม่อืแซว อ๋อเหรออ๋อฉันก็อันเนี้ยจะนึกถึงแบบอันนี้ว่าเออไปไหว้สุสานจีนอ่ะอันเนี้ยอยากเขาเรียกอะไรนะสุสานรู้จีนเราแค่ลงคือเขาแล้วขัเราก็เอาดต้องเติสีทามสีสีเติมแต่สีสุสานคริดเนี่ยก็คือขัดทำความสะอ่าอาดแต่เหรอไม่ได้ลงสีเพราะมันเป็นหินขัด
อืม อ๋อเหรอ คือ อัน คือ นี้ อ ไม่ ยากรู้อันนี้สงสัยเรื่องการถ่ายทำเวลาถ่ายซีนพวกเนี้ยเขาไปถ่ายที่สุสานจริงไหม จริงดิ จ ลุ ริง ง สิ ก็ป้า แล้ ยว เขา นะเห็นป่ะล่ะที่ห แล้ น้าว เขา ป้า ก็ ย เอา อันนั้ รู น ป น่ะ เอารูปนักแสดงไปแปะอย่างเงี้ยเหรอ ก็เซตขึ้นมาเป็นในนั้นใส่เข้าไป ก็เหมือนกับของพุทธละลุง ก็เหมือน ที่ กับ เวลา ไป ตาม ไป วั ไป ดอะ เหมือนไปเจดีย์เหมือนเวลาของพุทธไปเจดีย์ไปคอนโด แล้ ไป ว ฮ เขา วง ไปใช้ จุ้ย ของ อืม ใคร หมาย อัน ถึง ว่า อัน มัน ที่ จะมี ว่าง อัน ไง ว่าง อันว่างไง อ๋อ อันที่ว่างเหรอ อัน โอ ที่ เค อันที่ว่างไง ไม่ได้ไปยืมใช้ ก็ขอยืมห นึ น่อก ยนะ ว่า ครั แบบ บ ว่า ก็ ขอยืมหน่อยนะครับ อะไรอย่างเงี้ย ก็ถึงบอกไงว่ามันใหม่ ก็ต้องใช้อันใหม่อะถูก แต่เพียง อื แต่ว่า ม คือถ้าจะเก็บ detail ไท อะ ม์ไล ก็ น์ ต้อ เนาะ งบ ไท อก ม์ ว่า ไลน์ ด้วยไทม์ไลน์ มันต้อง ด้วยไท เก่า ม์ไล กว่า น์ นี้ มันเกือบ 20 ปีอะ อา เอ๊ะ แต่เมื่อกี้ที่หน้าสุสานเขาเขียนชื่อด้วยสีอะไรนะ? อะไร ไม่ อันนั้นเป็นป้ายเฉย ๆ ว่าสุสานปุณเปโตรอยู่ที่สัมพันธ์ ไม่ ๆ หมายถึงว่าป้ายหน้าชื่อของ ตัวอักษร ข สีอะไรก็ได้ ไม่ได้มีเป็นภาษาจ อ้า ีน เหรอ? ไม่ได้เกี่ยวกัน คือโดยปกติใช้ตัวหนังสือสีเงินหรือสีทองได้เลย อ๋อ อื ไม่ ม ไม่ได้เหมือนของจีนใช่ไหม? ที่ ไม่ได้ เขียวแดงเหรอ? คน เขียวแดง คน ใช่ คนตาย เขียว เขียว คนเป็นแดง เออ อื อ้าว เหรอ? ม ไม่รู้เลยเนี่ย ใช่ อ้าว ฉันถู ไม่ ก รู้ ใช้ เหรอ? ให้ทา ฉันถูกใช้ให้ทา ฉันก็ทา คือคนจีนแต่ก็ไม่ น่ะ รู้ เล่า ว่า ให้ ทา ฟังนิด สี หนึ่ง อะไร คนจีน เขา เขา เข จะ ียน สร้า ไว้ ง ทุ ฮ ก ว ค ง น ซุ๊ นะ ย จุก เขาเขียนไว้ทุกคนนะที่ฮวงซุยอะ ใช่ เออ เขาจะสร้างไว้เลย ยิ่งถ้าเป็นแบบสามีภรรยาน่ะ เขาจะสร้างเผื่อเอาไว้เลย ใช่ อ๋อ คนตายใช้สีเขียว คนที่ยั คนเปง็นใช้ ไม่ตาย สี เขา แด ก็ ง เขียนชื่อไว้ แต่ว่ามั เน ขา แย อ้าว เหร ก อ? ด้วยสีว่าค เพ น ราะว่า นี้ยัง สไม่ี ต แด าย ง คือยังมีเลือดเนื้อ นึกออกเปล่า? คนเป็นเขาจะเลยเขียนสีแดง แต่ถ้าคนที่ ชื่อคนที่ตายแล้วจะเขียนด้วยสีเขียว ถูก อ้า ต้อ ว เหรอ? ง เออ ฉันก็ถูกใช้แค่ทา ฉันก็ทา อี เฉย ๆ ฉันก็ไม่ จุรู้ ก ว่ามั ก็ น เลย หมาย เขถึี ง ย อะ น ไร เขียว ไม่ เพราะว่า หมดเลย เพราะว่าคนจีนส่วนใหญ่เขาจะไว้ที่เดียวกัน ถูกไหมล่ะ ใช่ เขาก็เลย ถูก จองที่ไว้เลยว่าลูกหลานมีกี่คน อย่างเงี้ย อืม แล้วค่อยไปเปลี่ยน ฉัน ส ก็คิด เอา แล้วค่อยไปเปลี่ยนสี ฉันก็ เอา คิดจะทาทำไม 2 สี ก็ซื้อสีเดียวทา ก็หมดเรื่องเลย แช่ง อะ เหรอ? แช่งเขาตายเหรอ? เออ ถ้าเป็นคนพุทธเขียนชื่อด้วยสีแดง คือเขียนคนตายไง จำได้ ใช่ ใช่ กลับข้าง กลับข้าง ถ้าเขียน ก ด้วยสีแดงคือคนตาย ฉันก็สงสัย เอ๊ะ ทำไมไม่ใช้สีแดง ไม่ใช่คนพุทธดิ คนไทย คน ไท ไท ย ย เนาะ ขอ ก็ ตอบคำถามสุดท้าย ลืม เริ่ม มีคนมาถามว่า แฟนช่องที่ ค่ะ ถามไว้หลังใต้คลิปยูทูบ อืม ว่าถ้าสมมุติว่าเกิดไปแล้ว หนีตามกันไปแล้ว อืม แล้วเปลี่ยนใจจะกลับมาไปได้ ใช้ ไหม? ชีวิตมีครอบครัว อา แล้ว คำตอบคือ ได้ค่ะ อืม ถ้าเสียงเรียก เสี ยัง ยง ดัง เรียกของพระเจ้ายังเหมือนเดิม เงี้ยเหรอ? เพียงแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับไทม์ไลน์ เวลา และความเหมาะสม อืม ก็คือมันก็จะเข้าไปสู่โหมดของการเรียนที่เป็น บวชเป็นพระสงฆ์ตอนอายุเยอะ ที่เจ อืม เคยพูดไปแล้ว อื อ๋อ ม มันก็คล้าย ๆ คนพุทธนั่นแหละเนาะ ที่พระ ต่อให้คนที่มาบวชตอนแก่แล้ว เขาก็เคยมีครอบครัวมาก่อน แล้วเขาก็ ไม่ ใช่ รู้ แต่ แต่ ระ ว่าของคริสต์อาจ ระ จะ ยะ ยาก เว กว่า ลา เขา เรียน แต่ ระยะ ของ เว คริส ลา อะ เรียน ก็ ประมาณ ต้องมีเวลา 3-4 ปี เรีย มั้ น ง ก่อน แต่ของพุทธอะ คือถ้าพร้อมก็บวชได้เลย อะไรอย่าง ใช เงี้ย อะไรอย่างงี้ เพราะว่าเวลามาเรียน เวลามาเป็นพระ จะต้องไปสอนต่อ อืม ได้ เพราะ เล ฉะนั้น ย ก็จะต้องมีความรู้เทวศาสตร์ อืม มากพอที่จะไปนำทางคนอื่นได้ อื อื ม ม พอถ้าเป็นทางพุทธ ก็คือบวชก่อน แล้วเดี๋ยวบทสวดค่อยเปิดห ไป นัง เรสืียนเอา ไป ไป ก่อน เรียนเอาตอน อะไร บวชไปแล้ว ถ้าเป็นข ใช องพุทธ เดี๋ยวค่อย ๆ ท่องเอาไง ไป ค่อย ๆ ท่อง ถั่วงาก่อนแรก ๆ อะไรเงี้ย ใช่ ไม่ ๆ ต้องถั่ว ก็ งาค่ะ ไปนั่งเฉย ๆ เนาะ ก็สมบูรณ์ครับ แล้วก็วันนี้จบแล้วกับ Final EP นะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้สนับสนุนใจดีในการทำ recap ของเราในวันนี้ ก็คือนิโมเนะจ้า จ้า ซึ่งน่ารักมากนะครับ ขอบคุณนะครับ โอเค วันนี้พวกเรา 4 คนนะครับ ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันกับคลิปหน้าคอนเทนต์หน้านะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครั สวัส บ ดี สวัส ค ดี รั ครับ บ บาย